นี่เนื้อปลานะครับผมนี่หัวปลาช่อนแล้วก็นี้พุงปลานะครับผม1 2 3ฮึบโอเคใหญ่แล้วทุกคนเนี่ยโลนึงเนี่ยโลนึงเนี่ยโลกว่าตรงนี้ส่วนนี้กินได้นะครับผมเป็นพุงปลาช่อนครับแต่เนื้อพุงเราจะติดไว้กับตัวเนื้ออันนี้มาหั่นเป็นท่อนๆลงไปตรงนี้ใช้กรรไกรตัดได้เลยนี่ไปล้างมาแล้วนะตั้งน้ำลิตรครึ่งครับใส่เกลือ1 ช้อนโต๊ะปรุงรส1 ช้อนโต๊ะน้ำเดือดแล้วใส่ข่าตะไคร้เป็นปุ๋ยลงไปแล้วก็ใส่ปลาลงไปครับแล้วก็อีก5 ชิ้นนี้เอาไปทำอย่างอื่นได้นะปลาช่อนตัวมันใหญ่มากอันนี้เหลือสักครึ่งโลอันนี้เก็บไปทำอย่างอื่นครึ่งโลต้มยำช่วงระหว่างรอปลาสุกมาตำพริกนะผมใส่ตามใจชอบเลยเสร็จแล้วใส่เห็ดที่เราเตรียมไว้ลงไปนะปิดฝาต้มจนเห็ดกับปลาสุกนะครับแล้วก็ค่อยมาปรุงทีหลังพอปลาสุกแล้วใส่พริกได้เลยครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงน้ำปลา2 ทัพพีปิดไฟก่อนใส่ผักกับมะนาวนะครับแล้วก็ใส่มะนาวได้เลยครับในคลิปใส่ประมาณ 4-5 ลูกแล้วก็เสร็จแล้วครับผมชอบรสชาติแบบไหนปรุงเพิ่มปรับที่ตัวเองชอบได้เลยครับนี่เนื้อปลานะครับผมนี่หัวปลาช่อนแล้วก็นี้พุงปลานะครับผมพุงปลาก้อนใหญ่ๆเลย